อยากจะสำรองประวัติการแชทในไลน์เวลาอาจจะต้องล้างเครื่องใหม่หรือเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์กลัวประวัติการแชทหายเรามีวิธีการสำรองดังนี้ติดตามได้เลยครับเริ่มแรกนะครับเราเข้าไปที่ App Store ก่อนนะครับเข้าไปที่ Search ค้นหาแอปพลิเคชัน LINE LINE จากนั้นถ้าของใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ให้ทำการอัปเดตก่อนนะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น 10.3.0 อัปเดตเสร็จแล้วโอเพ่นเลยเมื่อเข้ามาที่แอปแล้วให้เข้าไปที่ Home จากนั้นเข้าไปที่รูปฟันเฟืองจากนั้นเข้าไปที่ Chat แล้วเลือก Chat History Backup จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาจะบอกเราว่า Last Backup and Total Size ก็คือสำรองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ขนาดเท่าไหร่อันนี้ผมยังไม่เคยสำรองเลยนะครับแล้วก็จะมีให้เราเลือกอยู่2ตัวก็คือ Backup Now กับ Backup How Often Backup Now ก็คือสำรองเดี๋ยวนี้ทันทีแล้วก็มี Backup How Often เราลองเลือกเข้าไปดูนะครับก็จะมีให้เราเลือก Enable Auto Backupเปิดการสำรองข้อมูลอัตโนมัติหรือไม่ให้เราทำการเปิดนะครับจากนั้นก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว Backup How Often ก็คือคุณจะสำรองบ่อยแค่ไหนลองเข้าไปเลือกดู Once a day ก็คือวันละหนึ่งครั้ง Once every 3 days ก็คือสำรองทุกๆ3วันแล้วก็มี Once a weekสำรองทุกๆ1สัปดาห์ once every 2 weeks ก็คือสำรองทุกๆ2สัปดาห์และ once a month สำรองทุกๆ1เดือนเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจว่าเราลืมสำรองประวัติการแชทของเราไว้นะฮะอาจจะเลือกความถี่ก็ตามความเหมาะสมในที่นี้ผมเลือกเป็น once a week ก็คือสัปดาห์ละ1ครั้งครับเพราะว่าเครื่องที่ใช้อยู่เนี้ยไม่ได้เป็นเครื่องหลักของผมอาจจะมีเฉพาะเพื่อนบางคนเท่านั้นที่รู้จัก ID นี้งั้นประวัติการคุยก็จะไม่เยอะมากผมก็อาจจะไม่ได้สำรองอะไรบ่อยมากนะแค่นี้แอปพลิเคชัน LINE ของเราก็ได้รับการสำรองประวัติการแชทตามค่าที่เราตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงครับง่ายไหมครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ